เฮ้ย อะไรค่ะพี่เขาทำอะไรค่ะมันคืออะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะก็จะปกติเราไม่ได้ทำแบบนี้พี่เขาพับเสียนพับเร็วด้วยเนาะโหสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังดูพี่เมฆพับกระดาษกันอยู่ค่ะ พี่เมฆเขาเป็นแชมป์ระดับเอเชียเลยนะคะ เครื่องบินกระดาษของพวกเขาเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยค่ะ อยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะ โอ้ย โอ้ยดูดิ เป็นเครื่องบินแล้ว อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ เอาไปบินได้เลยใช่ไหม บิน ครับ ได้เลยไหมคะ ได้แล้วครับ นี่ ไปแล้ว ไปดูบินดีกว่า ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ โอ้ โห โอ้ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ วงกลมเลยอ่ะ เฮ้ยทอร์นาโดโอ้ยนานมาก โอ้ย โอ้ยตรงนั้น ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมัน ไป จะ แล้ว ลงแล้ว โอ้ย ไปแล้ว โอ้ยนานมาก โอ้ยจอดโอ้ยจะลงแล้ว โอ้นานนะโอ้ยลงจอดได้แบบนิ่งมาก ใช่อ่ะอันนี้มันเป็นแบบไหนเหรอคะ รอนานครับ แบบนานโห เหรอ เป็นยังไงบ้าง โหแบบเมื่อกี้แบบขึ้นไปสูงแล้วมันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ย ฝึกพับนานไหมครับ นานครับ นานใช่ไหม โอ้โห งั้นต้องอาศัยการฝึกด้วยเนาะ น่าจะเป็นเดือนเลยนะ จริง อยากทำแบบนี้ไหมล่ะ อยาก น่าสนุกเนาะ ค่ะ ถ้าอยากทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวให้แข่งกับแชมป์พับเครื่องบินกระดาษเลย เอาลอยนานๆเลยนะ พร้อมไหม พร้อมค่ะ พร้อมไปพับกันเร็ว เครื่องบินกระดาษของเล่นเรียบง่ายที่สร้างขึ้นด้วยกระดาษเพียงแผ่นเดียว คิดค้นโดย 2 พี่น้องตระกูลไรท์ที่ศึกษาการเคลื่อนที่ผ่านอากาศของเครื่องบินกระดาษ แล้วนำมาพัฒนาสร้างเป็นเครื่องบินโดยสารเช่นทุกวันนี้ ปัจจุบันมีการจัดการแข่งขันพับเครื่องบินกระดาษกันอย่างจริงจังถึงระดับโลกในทุกปี และวัชรินทร์ ชัยยายง หรือพี่เมฆที่มาในวันนี้ ก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับเอเชียที่ประเทศญี่ปุ่น
และได้แชมป์เครื่องบินกระดาษประเภทร่อนนานเมื่อปี 2560 กลับมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ทำไมทีมฝั่งนู้นมีผู้ใหญ่ด้วยอ่ะ อ๋อครับคุณครูเป็นโค้ชของพี่เมฆนะครับ ที่เป็นผู้ฝึกสอนให้พี่เมฆไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะครับ พี่เมฆเนี่ยได้แชมป์2ประเภทนะครับ ก็คือทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมครับประเภทบุคคลพี่เมฆทำสถิติ ตอนนี้ดีที่สุดอยู่ที่ 22.40 วินาทีครับ อุ้ยแรงมากแรงมาก ครับไหวไหมครับ ไม่น่าไหว แต่ก็ลองอยู่ก็ลองก่อนลองก่อน ลองดู มันต้องแบบนี้ ไม่เคยรู้มาก่อนว่า มีการแข่งขันพับเครื่องบินกระดาษแบบนี้ แถมพี่เมฆยังเป็นแชมป์ถึงระดับเอเชียอีกด้วย พวกเราจะชนะได้ไหมเนี่ย เอาน่ะ ไม่แน่เครื่องบินกระดาษของเรา อาจจะร่อนได้นานกว่าก็ได้ ลองสู้ดูสักตั้ง พับเสร็จกันยัง เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วพี่เมฆพับเสร็จยังครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เดี๋ยวให้ฝั่งแชมป์ไปปาก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะจับเวลาว่าได้กี่วินาที ค่ะ โอเค แล้วค่อยตาเรา พร้อมนะ มา พี่เมฆพร้อมไหมครับ พร้อมครับ พร้อมนะฮะไป ว้าวไหวไหมเนี่ยพวกเราต้องไหวไว้โอ้โหสวยอ่ะโอ้โหแพ้แน่ หมุนแล้วหมุนแล้ว โอ้โหยังไม่หยุด ฮึบ16.44 วินาที ไหวไหมเนี่ยยอดเลย พร้อมนะฮีโร่พร้อมไหม ครับ 1 2 3ฟึบ1.63 เฮ้ย ใกล้เคียงพี่ชาพร้อมไหม พร้อมค่ะ 1 2 3ไปฟึบ1.06 วินาที 1 2 3 โอ้ 2.09 วินาที โอ้ย คนสุดท้ายมามุ้งมิ้งมาเลย มาเลย พร้อมไหม พร้อม ตื่นเต้นไหมพร้อม 1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1.53 วินาทีผู้ชนะคือพี่เมฆเย้ส่วนเราได้เสี้ยวหนึ่งของพี่เขานะ ผมอยากลองพับเครื่องบินกระดาษเหมือนพี่เขาบ้างอะครับ ครับ ใช่เราก็อยากลอง ได้ครับ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำเทคนิควิธีการที่พับใช้ได้จริงในสนามที่พี่เมฆใช้ในการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปพับกันดูไปครับ เย้ไปเอาให้นานเลยนะคราวเนี้ย วิธีที่ครูอุ้ยจะสอนพวกเราพับ เป็นวิธีพับเครื่องบินแบบสกายคิง ผู้ออกแบบคือทาคุโอะโทดะ ผู้เป็นเจ้าของสถิติโลกที่ร่อนเครื่องบินได้นานที่สุด เป็นรูปร่างที่กว้างไปได้สูง และสร้างแรงต้านที่ปีก ค่อยๆพยุงให้เครื่องบินล่อนลงพื้นได้ดี และยังมีปีกที่ตั้งขึ้นทำให้มีตีลังกากลับ แม้ว่าจะกว้างไปแรงมากแค่ไหนก็ตาม ครับ นอกจากแบบสกายคิงแล้วนะครับ ก็ยังมีแบบอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเครื่องบินกระดาษพับเราก็สามารถสร้างสรรค์ได้หลายรูปแบบ นอกจากนั้นก็ยังมีที่จะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะครับ อีก 3 แบบ ให้เด็กๆลองสังเกตลักษณะของปีกนะครับ พื้นที่ปีก ลักษณะนี้ตามแบบเขาเรียกว่าลองเพลนเป็นยังไงครับ ยาว ยาวนะครับ ดังนั้นพื้นที่ปีกก็จะลดลงแต่ยาว แบบต่อไปตามชื่อญี่ปุ่นคือเฮโซส่วนใหญ่แล้วคนญี่ปุ่นเขาล่อนเดิมๆเลยคือล่อนจากที่สูง ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะนี้คือฟลายเออร์นะครับ ฟลายเออร์ มีลักษณะการพับคล้ายๆสกายคิงอะครับ แต่ว่าพับอีกในแนวนอนนะครับ ซึ่งลองสังเกตดูลักษณะของปีกนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันเด็กๆสนใจแบบไหนบ้างไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองพับกันลองดูครับ ใครอยากทำแบบไหน ใครอยากทำแบบนี้ครับ นี่ โอเค นอกจากแบบสกายคิงแล้ว ครูอุ้ยก็ยังสอนวิธีพับแบบอื่นๆอีก มีแบบเฮโซเป็นแบบที่เราคุ้นเคยที่สุด
เป็นพื้นฐานของการพับเครื่องบินกระดาษ เป็นแบบที่ร่อนง่ายที่สุด แบบที่ 2 แบบลองเพลน เน้นการพับซ้อนกันที่จุดหนึ่งเพื่อสร้างโครงสร้างของปีก และมีจุดศูนย์ถ่วงอยู่ด้านหน้าทำให้บินได้ตรงไม่เบี้ยวไปมา แบบสุดท้าย แบบฟลายเออร์มีปีกที่กลางออกทำให้ลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้น ไหนดูสิไหนส่องมา ลองดูลำตัวกับตัวปีกนะครับ ตั้งฉากกันไหมส่องดูสิลูกเราก็พับเครื่องบินกระดาษเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กับวิธีการร่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองร่อนกันเลย เย้ เชิญ do it การพับเครื่องบินกระดาษแบบนี้ ไม่ได้เอามาพับกันเล่นๆเท่านั้น แต่มีการจัดการแข่งขันระดับประเทศ อย่างที่พี่เมฆได้แชมป์มา ทุกคนต้องใช้กระดาษขนาด A5 มาพับโดยห้ามตัด ห้ามเจาะหรือติดเทป ใช้มือในการร่อนเท่านั้น ห้ามให้เท้าลอยจากพื้นเด็ดขาด และจะจับเวลาตั้งแต่มือปล่อยเครื่องบิน จนเครื่องบินตกลงพื้น ผู้แข่งขันที่ทำให้เครื่องบินกระดาษลอยอยู่บนอากาศได้นานที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป บอสพร้อมไหม พร้อมครับ 1 2 3เฮ้ย3.06 วินาที เยอะกว่าเดิมไหม เยอะกว่าเดิม พร้อมไหมฮีโร่ ครับ นับแล้วนะ1 2 3 1.93 วินาที พร้อมนะ1 2 3 ไป เฮ้ยอึ๊บเวลาที่ได้ 1.96 วินาทีเท่ากันเลยนะ มุ่งมั่น1 2 3 เวลาที่ได้ 3.19 วินาที โว้เป็นยังไงกันบ้างพวกเราวันนี้ วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยครับ ที่ได้มาพับเครื่องบินกระดาษนะครับ และได้รู้วิธีการขว้างด้วย นะ รู้สึกสนุกมากเลยครับ ที่ได้พับเครื่องบินกระดาษทั้งที่ชอบอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ได้มารู้วิธีที่พับที่ถูกต้อง แล้วก็ได้มาพับแบบของพี่เขาที่เป็นสถิติเลยครับ รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ คือไม่เคยทำนานแล้วก็เร็วขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการพับกระดาษมากเลย จากเมื่อก่อนที่ร่อนไม่ได้เลยหล่นเอาแล้วก็ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากค่ะ ใช่ มันสุดยอดมากเลยเนอะที่เราใช้กระดาษแผ่นเดียว เอามาทำเป็นเครื่องบิน แล้วก็ล่อนไปในอากาศได้เหมือนนก แถมยังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลอยตัวในอากาศ แล้วก็ท้าทายความสามารถของพวกเราด้วย เป็นของเล่นที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะพวกเรา ใช่ค่ะ ไปนเดี๋ยวไปเล่นกันต่อไหม ไปเลยค่ะ มาแข่งกันดีกว่า ลองสังเกตกระดาษแผ่นนี้ ถ้าเราโยนให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า กระดาษแผ่นนี้จะร่อนไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วจะตกลงที่พื้นอย่างรวดเร็ว ลองคิดกันดูว่าจะทำยังไงให้แผ่นกระดาษลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้น ค่อยๆพับเปลี่ยนรูปร่าง ให้ด้านหน้าแหลมขึ้น ลดพื้นที่ด้านข้างลง ใช่แล้ว
การเปลี่ยนแผ่นกระดาษธรรมดาให้กลายเป็นจรวดกระดาษนี่แหละ คือวิธีการที่ทำให้กระดาษร่อนอยู่ในอากาศได้นานขึ้น เมื่อเราโยนแผ่นกระดาษให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าจะเกิดแรง3 แรงกระทบกับแผ่นกระดาษ คือแรงผลักจากมือของเราทำให้กระดาษเคลื่อนที่ไปในอากาศ จากนั้นก็จะเกิดแรงต้านอากาศดันให้กระดาษแผ่นบางๆลอยไปค้างอยู่ในอากาศ แล้วแรงโน้มถ่วงก็จะดึงให้กระดาษตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเราพับเปลี่ยนรูปร่างของกระดาษให้เป็นรูปตัว V แบบจรวดหัวแหลมที่ปีกลู่ไปด้านหลัง ซึ่งเป็นรูปทรงที่เคลื่อนที่ไปในอากาศได้ดี ก็จะช่วยทำให้เกิดแรงแหวกอากาศมากขึ้น แรงต้านอากาศจะไหลผ่านปีกจรวดและพยุงให้มันลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้น เพราะแบบนี้แหละจรวดกระดาษจึงพุ่งไปได้และลอยอยู่ในอากาศได้นานกว่าแผ่นกระดาษธรรมดานั่นเอง มาลองสังเกตกระดาษแบนๆแผ่นนี้กันต่อ พับปลาย2 ข้างให้ยกขึ้น และพับขอบ2 ด้านให้ตั้งขึ้นแบบนี้ ลองคิดกันดูว่าถ้าเราปล่อยกระดาษแผ่นนี้ให้ลอยไปในอากาศจะเป็นยังไง แผ่นกระดาษลอยหมุนอยู่ในอากาศ เพราะขอบที่พับขึ้นทำให้เกิดแรงต้านอากาศ ดันให้แผ่นกระดาษบางๆนี้ หมุนวนและก็ตกลงพื้นได้ช้าลง ถ้าเราเพิ่มแรงผลักเข้าไปแผ่นกระดาษบางๆก็จะเคลื่อนที่อยู่ในอากาศได้นานขึ้น หลักการของจรวดกระดาษเอามาพลิกแพลงให้เกิดการขับเคลื่อนแบบใหม่ได้ด้วย คำถามชวนคิดวันนี้คิดว่าจรวดกระดาษรูปทรงไหนจะเคลื่อนที่ไปในอากาศได้ดีที่สุด ลองพับจรวดกระดาษที่คิดว่าเจ๋งที่สุดถ่ายรูปมาอวดกันในแฟนเพจ Kid Rangers แล้วมาดูกันว่าจรวดกระดาษของ Ranger ทางบ้านคนไหนจะเจ๋งที่สุด เหล่า Rangers ได้เรียนรู้หลักการการพับเครื่องบินกระดาษหลายรูปแบบ และได้ลองปาเครื่องบินกระดาษกันไปแล้ว งานนี้พวกเขาจะขอท้าแชมป์อีกครั้ง โดยการสร้างเครื่องบินแบบใหม่มาท้าแข่งกับแชมป์ว่าเครื่องบินของใครจะลอยอยู่บนอากาศได้นานกว่ากันพร้อมไหมครับพร้อม1 2 3 เอาแล้วไง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ย เอา ว แล้วไง เลี้ยว เดี๋ เลี้ ย ยว ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเลยหยุดเวลา เวลาที่ได้ไป โอ้ย 15.87 วินาที โอ้ยฉะนั้นน้องๆ Ranger จะต้องทำให้ได้มากกว่า 15.87 วินาที โอเคไหม กลายเป็น 15.88 ไปเลย สู้ไหม สู้ สู้นะไปเริ่มเลย มันต้องปีกมันต้องทำให้มันปีกกว้างๆอ่ะ พี่ว่าทำเป็นจานร่อนอ่ะ แบบเคยพี่เราเคยเล่นกันอ่ะ แต่ให้เป็นโฟมแล้วก็ใหญ่ พี่คิดว่าต้องทำแบบสองแบบ ๆ เพราะว่าแบบสมมติวงกลมใช่ปะเวลาร่อนอ่ะ มันจะร่อนได้ง่าย คือมันจะ มันจะหมุนเลย มันจะหมุนไป อันที่สองหนูอยากทำเป็นคล้ายๆว่าวเพราะว่าว่าวอ่ะมันจะเป็นแบบว่าปีกบางๆ แต่ที่นี่ ใช่ห มันไม่ ล่ะ มีลมไง หรือเอาทำเครื่องบินแล้วก็ให้มันปีกใหญ่กว่าพี่เขาของพี่เขาแล้วก็เอามาลองร่อนแต่คนละแบบ ผมคิดว่าเอากระดาษใช่ไหมครับ มาทำเป็นลูกวงกลมอย่างนี้ พี่ว่าแบบมันจะมีพื้นที่เหลือตรงกลมๆใช่ปะแล้วก็บากนิดนึง แล้ว โอค เราจะเอาอะไรมีตั้งสามอัน เอาอันนี้เลย2 อันนี้ โอเคเลย โอเค โฟม ไม่ใช่โฟมอันนั้นหนักพวกเราคิดออกแบบเครื่องบินกระดาษในรูปแบบใหม่ มี 2 แบบ มีทั้งแบบวงกลมและเป็นแบบท่อยาว เราแบ่งงานกันทำมุงมิ้งกับฮีโร่ทำแผ่นร่อนวงกลม พวกเราใช้วงเวียนวัดวงกลมบนแผ่นโฟม แล้วตัดออกมา พวกเราใช้ยางลบมาตัดครึ่งถ่วงน้ำหนักตรงกลาง พอเอาไปร่อนผลปรากฏว่า ด้านหน้าของแผ่นวงกลมเหินขึ้นไม่พุ่งไปข้างหน้า พวกเราเลยคิดเปลี่ยนจุดถ่วงน้ำหนักจากตรงกลางมาเป็นตรงขอบ
พอเอาไปร่อนดู พอแผ่นวงกลมตกถึงพื้นก็แตกกระจายเลย เพราะแผ่นโฟมมันบางแตกง่าย พวกเราเลยคิดแก้ปัญหากันต่อ โดยเอาแผ่นโฟมยางมาซ้อนกับแผ่นโฟม แล้วใช้แผ่นโฟมยางติดเป็นขอบเพื่อถ่วงน้ำหนัก ตอนแรกบอสกับทิชาทำเครื่องบินเป็นรูปทรงกระบอก แต่พอสังเกตรูปทรงดีๆแล้ว เราคิดว่ามันไม่น่าจะบินได้แน่ๆ บอสกับทิชาเลยปรึกษากัน ว่าเราจะเปลี่ยนทรงเครื่องบินให้มีปีกที่กว้างขึ้น เราเอากระดาษ A4 2 แผ่นมาติดกัน แล้วใช้ก้านลูกโป่งมาวางเป็นแกนตรงกลาง พอเอาไปปาดู ปรากฏว่าหัวของเครื่องบินคว่ำลง แล้วก็ต้องปรับสมดุลให้เครื่องบิน โดยตัดก้านลูกโป่งตรงหัวออก จนได้น้ำหนักที่พอดี แล้วก็เอาไปร่อนดูอีกครั้ง นอกจากปรับน้ำหนักที่หัว เราก็ค่อยๆ ปรับปีกเครื่องบิน ให้มันบินได้ดีมากขึ้น ถึงเวลาทดสอบกันแล้วตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเนอะเอางี้ดีกว่าไหนๆพี่เมฆเขาเป็นถึงระดับแชมป์ใช่ไหมพี่เมฆเขาก็เลยจะต่อให้นิดนึงเรามี 4 คนให้ปาคนละ 1 ครั้ง แล้วเอาทั้งหมด 4 ครั้งเนี่ยมาบวกรวมกันให้ได้เยอะกว่าของพี่เมฆอันนี้มีลุ้นไหม มีครับ โอเคไหม โอเคครับ คนแรกใครเริ่มดีมุงมิ้งมาเอาแล้วนะพร้อมไหมนะมุงมิ้ง พร้อมค่ะ พร้อมนะ 1 2 3 ไปปึ๊บ กี่วิครับ เวลาได้ทั้งหมด 3.59 วินาที คนที่ 2 น้องฮีโร่พร้อมไหม 1 2 3 เวลามาฟังเวลามาฟังเวลา เวลาที่ได้ไป 1.62 วินาทีน้องชิชาพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ พร้อมแล้วตั้งท่ากันเลย พร้อมนะ 1 2 3 เวลาที่ได้ 0.69 วินาที ตอนนี้ 3 ครั้งรวมเวลาได้ 5.9 วินาที และน้องบอสเหลือคนสุดท้ายจะต้องให้ได้มากกว่า 9.97 วินาทีถึงจะชนะไป น่าจะได้ค่ะ น่าจะได้ใช่ไหม เดี๋ยวต่อให้อีกครับ ต่อให้อีกเหรอครับ ครับ ต่อให้อีกไงครับ น้องบอสอีก 2 ครั้งครับ บอสอีก 2 ครั้ง เอาแล้ว โอเคไหม โอเคครับ 2 ครั้งนะ ดีเลย พร้อมไหมไป ลุย โอ้ย พร้อมอีก 2 ครั้ง น้องบอสพร้อมไหม พร้อมครับ พร้อมแล้วตั้งท่าเลย 1 2 3 อึ๊บนี่เวลาที่ได้ไป 1.94 วินาที โอกาสสุดท้ายของ Rangers พร้อมไหม พร้อมครับ พร้อมนะ 1 2 3 เวลาที่ได้ 2.50 วินาที รวมเวลาทั้งหมด 4 ครั้งได้ 10.34 วินาที โอ้ยยังน้อยกว่าพี่เมฆอีกเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คุณครูประเมินผลงานน้องๆดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับผลงานของน้องนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีในสถานการณ์ที่มีข้อจำกัดนะครับ แต่ว่าผลงานน้องๆจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดไปอีกนะครับ ครับผม ไม่เป็นไรเนอะน้องๆ โอ้โหวันนี้เนี่ยได้มาเรียนรู้การพับเครื่องบินกระดาษ แล้วก็ได้มาใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วย เดี๋ยวเราเอา 2 อันนี้ไปพัฒนาต่อ โอเคไหม โอเคค่ะ ทำได้ขนาดนี้สุดยอดแล้ว
เหล่าเรนเจอร์สร้างอุปกรณ์เพื่อบินในอากาศขึ้นมา 2 แบบ แบบแรก มีลักษณะคล้ายกับจานร่อน น้องๆคิดว่าด้วยรูปทรงที่มีพื้นที่แผ่กว้างออก จะทำให้ลอยอยู่ในอากาศได้นานขึ้น น้องๆนำโฟมที่มีน้ำหนักเบามาตัดเป็นวงกลม แล้วติดด้วยดินน้ำมันเพื่อถ่วงน้ำหนัก แต่เมื่อนำไปทดสอบ โฟมตกลงมาหักเป็น 2 ท่อน แม้จะเสริมโฟมยางเพื่อความยืดหยุ่น และแข็งแรงมากขึ้น แต่ก็ยังทำเวลาลอยในอากาศได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น ส่วนเครื่องบินแบบที่ 2 น้องๆออกแบบให้มีรูปทรงคล้ายกับว่าวใช้การลูกโป่งเป็นโครงตรงกลาง แล้วติดกระดาษที่ด้านข้างทั้ง 2 ด้าน ให้เป็นเหมือนกับปีกจากนั้นนำดินน้ำมันมาใส่ที่ด้านหัวเพื่อถ่วงน้ำหนัก เมื่อนำไปทดสอบ ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ผลดีอย่างที่คาดหวัง อุปกรณ์ทั้ง 2 ต้องได้รับการพัฒนาต่อ โดยแบบจานร่อนควรเปลี่ยนจากถ่วงน้ำหนักรอบๆเป็นถ่วงเฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง เพื่อเพิ่มรอบในการหมุน จะทำให้ลอยตัวในอากาศได้นานขึ้น ส่วนแบบว่าวอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องขนาด และน้ำหนักของปีกให้สมดุลกับโครง เพื่อให้ลอยได้นาน ไม่ตีลังกาหมุนหล่นลงมา วันนี้เหล่าเรนเจอร์ได้รู้จักการทำให้วัตถุลอยขึ้นไปในอากาศ ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปด้วยไอเดียของตัวเอง แม้จะยังไม่สำเร็จ แต่การเล่นเพื่อเรียนรู้นี้จะทำให้เหล่าเรนเจอร์ได้ประสบการณ์ดีๆ ไปเยอะมากจริง ๆ จากกระดาษเพียง1 แผ่นนำมาสร้างสรรค์เป็นของเล่น ที่ท้าทายความคิดและกฎของธรรมชาติ ความสนุกสนานที่มีจุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย แต่นำไปสู่สิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับมวลมนุษยชาติ เครื่องบินกระดาษเป็นของเล่นสุดว้าวที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมมากๆ คราวหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุยค้น และผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีก อย่าพลาดถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็นคิดเรนเจอร์ปฏิบัติการในช่วยคิดเย้ไป คำถามชวนคิดวันนี้คิดว่าจรวดกระดาษรูปทรงไหนจะเคลื่อนที่ไปในอากาศได้ดีที่สุด ลองพับจรวดกระดาษที่คิดว่าเจ๋งที่สุด ถ่ายรูปมาอวดกันในแฟนเพจคิดเรนเจอร์สแล้วมาดูกันว่าจรวดกระดาษของเรนเจอร์ทางบ้านคนไหนจะเจ๋งที่สุด ส่งคำตอบเข้ามาได้ที่ Facebook แฟนเพจของรายการ Kid Rangers คำตอบที่โดนใจ และได้รับคัดเลือกจากทางรายการ จะได้รับหมวก Kid Ranger ไปใส่ให้เท่สุดๆกันไปเลย ไปสนุกกันต่อที่ Kid Rangers แฟนเพจด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย คิดเรนเจอร์พวกเราชอบ